ในขณะที่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าติดตาม นั่นก็คือทางด้านอเล็กเซย์ นาวานีนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าคู่กัดกับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแหละนะฮะคนนี้เนี่ยเขาต่อต้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมาโดยตลอดแล้วล่าสุดนั้นปรากฏว่ามีรายงานข่าวว่าอเล็กเซย์ นาวานีนั้นเนี่ยเสียชีวิตในคุกที่ถูกควบคุมตัวอยู่เนื่องจากว่าเขาถูกตัดสินโทษทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกจำคุก11 ปีครึ่งด้วยกันแล้วก็ถูกย้ายเนี่ยครับจากเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงในกรุงมอสโกเนี่ยครับไปอยู่นอกเมืองนะครับเมื่อตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตพอเสียชีวิตเนี่ยครับก็หลายฝ่ายนั้นก็อยากทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ในขณะที่ครอบครัวนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อเพื่อขอรับร่างของอเล็กเซย์ นาวานีเพื่อไปทำพิธีเนี่ยครับรวมถึงเนี่ยมีคนจำนวนหนึ่งนั้นก็ออกมาประท้วงแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยคีรายามิสโฆษกของนาวานีก็บอกว่าทนายความของนาวานีเชื่อว่านาวานีนั้นถูกฆาตกรรมโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ของทันตสถานของรัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยก็บอกว่านาวานีนั้นเนี่ยเสียชีวิตหลังจากรู้สึกไม่สบายแล้วก็เป็นลมหมดสติระหว่างการเดินออกกำลังกายในเรือนจำแต่ทนายความของนาวานีบอกว่าตอนที่ตัวเองนั้นไปพบกับอเล็กเซย์ นาวานีเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเขายังดูแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังพูดเล่นเนี่ยกับพวกเขาอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐในรัสเซียนั้นก็บอกว่าฝั่งของอเล็กเซย์ นาวานีร่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะถูกพิสูจน์ก่อนนะว่าสาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่แล้วหลังจากนั้นก็จะส่งให้กับครอบครัวในขณะที่มีคนจำนวนหนึ่งนั้นเนี่ยออกมาประท้วงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ออกมาประท้วงว่ามันจะต้องมีคนรับผิดชอบแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ไปควบคุมตัวผู้ที่ออกมาก่อความวุ่นวายออกมาประท้วงเนี่ยหลายร้อยคนด้วยกันครับค่ะแล้วก็ประเด็นเรื่องนี้นะคะทางด้านของชาติตะวันตกเองไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะหรือแม้กระทั่งยูเครนเองเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างโจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเรียกร้องว่าวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของอเล็กซี นาวานีขณะที่ผู้นำยูเครนนะคะก็บอกเลยว่าคือก็ประกาศชัดเจนเลยว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากวลาดิเมียร์ปูตินส่วนทางด้านผู้นำต่างๆในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรหรือว่ากลุ่มประเทศบอลติกเนี่ยออกมาให้ความเห็นในทางเดียวกันว่าประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตของอเล็กเซย์ นาวานีนั้นผู้นำรัสเซียเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงเหมือนกับที่อันโตนิโอ กูเตเลสเลขาธิการของสหประชาชาติเนี่ยต้องการที่จะให้มีการสอบสวนอย่างโปร่งใสนะคะส่วนทางด้านของโฆษกของรัสเซียอย่างเดมิตรี เปสคอฟเนี่ยบอกว่าการออกมาพูดถึงปฏิกิริยาต่างๆของชาติตะวันตกเนี่ยมีการตีโพยตีพายเกินกว่าเหตุเพราะตอนนี้รัสเซียเนี่ยกำลังทำเรื่องของการในการสืบสวนสอบสวนถึงประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตอยู่ค่ะครับในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพิ่งให้สัมภาษณ์เนี่ยครับกับทางด้านทักเกอร์นักข่าวชื่อดังของทางด้านสหรัฐอเมริกากันไปนะครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าดมิตรี ซิเคลยอฟนะครับซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังของรัสเซียแล้วก็เป็นผู้อำนวยการกลุ่มสื่อสารของรอสเซียเนี่ยครับรอสเซียเนี่ยก็คือเป็นสำนักข่าวเป็นทีวีของรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรายการวิเคราะห์ข่าวเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยได้ส่งหนังสือส่งจดหมายเนี่ยไปเมื่อวันที่15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึงคาริน ชองปีแอร์โฆษกทำเนียบขาวนะครับในจดหมายนั้นเนี่ยบอกว่าชาวรัสเซียเนี่ยจะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับในเรื่องวิธีการรักษาเสถียรภาพระหว่างประเทศและก็คืนความไว้วางใจและก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับรัสเซียอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางวิกฤตความสัมพันธ์ของสองมหาอำนาจโดยทางด้านดมิตรี คิเซลยอฟนั้นบอกเนี่ยครับว่าสหรัฐกับรัสเซียในขณะนี้เนี่ยขาดโอกาสในการรับฟังซึ่งกันและกันอย่างไรก็ตามเนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อชาวอเมริกันไปแล้วคนอเมริกันได้ฟังแนวคิดของปูตินไปแล้วดังนั้นคนรัสเซียเนี่ยก็อยากฟังแนวคิดของไบเดนเหมือนกันว่าคิดเห็นอย่างไรอยู่กับสถานการณ์โลกและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาขณะเดียวกันนั้นทางปูตินนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยกับสำนักข่าวของรัสเซียเช่นเดียวกันว่าเป้าหมายหลักของการเจาะลึกประวัติศาสตร์ของรัสเซียในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทางด้านทักเกอร์คาร์สันเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวตะวันตกนั้นเข้าใจแนวคิดของรัสเซียและยอมรับและจะได้เข้าใจประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนของรัสเซียที่มีมาอย่างยาวนานปูตินระบุด้วยว่าอย่างไรก็ตามตนเชื่อว่านี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ชมชาวตะวันตกที่จะเข้าใจว่ารัสเซียคิดยังไงประเด็นยูเครนก็เช่นเดียวกันมีความละเอียดอ่อนและสำคัญเพียงใดสำหรับชาวรัสเซีย
โดยสำหรับคนยูเครนนั้นนี่คือการปรับปรุงตำแหน่งทางยุทธวิธีของพวกเขาแต่ชาวรัสเซียนี่คือโชคชะตาที่เป็นเรื่องของความเป็นความตายและนี่คือข้อความหลักที่ตนนั้นต้องการสื่อไปยังตะวันตกไม่ว่าจะได้ผลหรือไม่ก็ตามนี่คือสิ่งที่ปูตินนั้นสื่อออกไปและตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าคนรัสเซียก็อยากฟังสิ่งที่ไบเดนคิดไบเดนเป็นว่าจะเป็นอย่างไรก็ส่งนักข่าวเนี่ยตอนนี้ติดต่อขอสัมภาษณ์ก็รอดูว่าฝั่งของไบเดนนั้นเนี่ยจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่ายังอยู่กันที่รัสเซียนะคะมีการรายงานว่าผู้นำของรัสเซียก็คือวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยมีการลงนามอนุมัติโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงซึ่งจะเชื่อมระหว่างกรุงมอสควากับเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะคะซึ่งครั้งนี้จะใช้เรื่องของเทคนิคและก็ทรัพยากรภายในประเทศทั้งหมดขณะที่กระทรวงคมนาคมรัสเซียมีการประเมินงบประมาณเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ600,000 ล้านรูเบิลหรือว่า 200,000 กว่าล้านบาทด้วยกันซึ่งการออกแบบเส้นทางขั้นพื้นฐานได้รับการอนุมัติแล้วนะคะคือปูตินบอกแบบนี้ว่ารัสเซียจำเป็นต้องมีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนื่องจากว่าเป็นการแสดงถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศแล้วตอนนี้ยังไม่มีเส้นทางรถไฟไหนเลยสามารถรองรับการขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูง250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้มันก็จำเป็นในเรื่องของการลดการเดินทางหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศโดยเฉพาะการผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนคุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์ระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์แล้วก็กลุ่มฮามาสกันบ้างโจเซฟบอร์เรลหัวหน้างานด้านต่างประเทศและนโยบายความมั่นคงของสหภาพยุโรปได้ออกมากล่าวหลังการประชุมความมั่นคงแห่งมิวนิกที่เยอรมนีนะครับว่าตัวเองนั้นรู้สึกประหลาดใจทุกคนเนี่ยพูดถึงการยุติสงครามในฉนวนกาซาเราบอกว่าใช่เราต้องการยุติสงครามแต่ไม่มีใครพูดถึงเวสต์แบงก์มากนักและเวสต์แบงก์นี่แหละคืออุปสรรคที่แท้จริงสำหรับการแก้ปัญหาสองรัฐตอนนี้เนี่ยเวสต์แบงก์กำลังเดือดระดับความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนับตั้งแต่วันที่7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้มันก็สูงอยู่แล้วและหากว่าตอนนี้เนี่ยครับหน่วยงานที่ดูแลด้านของสหประชาชาติเนี่ยนะครับต้องหยุดการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ก็บอกว่าเราอาจจะเข้าใกล้ภารกิจการเกิดระเบิดครั้งใหญ่ในพื้นที่แห่งนี้โจเซฟบอร์เรลระบุแบบนี้ว่าตนเชื่อว่ายังมีพื้นที่สำหรับยุโรปที่จะสนับสนุนการแก้ปัญหาแบบ2 รัฐและทำสิ่งนี้เนี่ยยุโรปจำเป็นต้องเป็นหนึ่งเดียวกันและต้องมีสหรัฐเนี่ยร่วมมือให้มากกว่านี้สันติภาพในตะวันออกกลางจะไม่สามารถบรรลุได้เลยหากไม่มีโอกาสที่ชัดเจนสำหรับชาวปาเลสไตน์นะครับในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเหล่าตัวแทนประชาคมระหว่างประเทศต่างก็ออกมาเรียกร้องแก้ปัญหา2 รัฐกันทั่วหน้าเช่นเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอัลซาอูดรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียซึ่งก็บอกว่าอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะฟื้นสัมพันธ์ด้วยแต่ต้องชะงักลงเพราะสงครามในฉนวนกาซาอย่างไรก็ตามก็บอกว่าหนทางเดียวที่นำไปสู่ความมั่นคงและก็เสถียรภาพสำหรับทุกคนในภูมิภาคนี้คือการให้มีรัฐปาเลสไตน์ยิ่งฉันทามติในการประชุมระหว่างประเทศหรือว่าประชาคมระหว่างประเทศเกี่ยวกับแก้ปัญหา2 รัฐมีมากเท่าไหร่โลกก็ยิ่งเข้าใกล้การแก้ปัญหามากขึ้นเท่านั้นและวิธีนี้เป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่ถูกต้องและถึงเวลานี้แล้วทุกฝ่ายจะต้องทุ่มเททั้งหมดเพื่อทำในสิ่งนี้ทั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับภายใต้ข้อตกลงสันติภาพออสโลช่วงทศวรรษ 1990 นั้นเนี่ยก็เป็นการวางแผนเพื่อให้อิสราเอลค่อยๆส่งมอบความควบคุมในเขตเวสต์แบงก์มากขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับกลายเป็นว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยทำการควบคุมบริหารเต็มรูปแบบมากกว่า 60% ของพื้นที่เวสต์แบงก์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการตั้งถิ่นฐานรุกล้ำดินแดนของชาวปาเลสไตน์และก็มักมีแนวโน้มเกิดความรุนแรงกับชาวปาเลสไตน์เนี่ยอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันนั้นเนี่ยมีชาวยิวกว่า 700,000 คนอาศัยอยู่ในเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออกซึ่งเป็นดินแดนของชาวปาเลสไตน์ซึ่งตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับการเกิดขึ้นสองรัฐเนี่ยก็เลยทำให้ฝั่งของเนทันยาฮูเนี่ยไม่ยอมนะบอกเขาจะไม่ยอมเด็ดขาดในการที่จะให้เกิด2 รัฐขึ้นมาเพราะอะไรเพราะประชากรของตัวเองนั้นไปรุกพื้นที่เขาอยู่กว่า 700,000 คนฮะ